ฝายคอนกรีตกักเก็บน้ำฝายชะลอน้ำและฝายชะลอความชุ่มชื้นถูกสร้างขึ้นในพื้นที่บ้านห้วยปลาหลดตำบลด่านแม่ละเมาอำเภอแม่สอดจังหวัดตากมากกว่า400ฝายเพื่อช่วยรักษาความชุ่มชื้นของพื้นป่าและเพิ่มความหลากหลายของระบบนิเวศป่าต้นน้ำตามแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชจึงทำให้ชุมชนสามารถพึ่งตัวเองได้ด้วยการสร้างระบบโครงสร้างน้ำภายในชุมชนเองเช่นท่อส่งน้ำภูเขานำน้ำจากที่สูงเพื่ออุปโภคและบริโภคและด้วยความอุดมสมบูรณ์ของพื้นป่าจึงทำให้ที่นี่มีปริมาณน้ำเพียงพอต่อการเกษตรและการอุปโภคบริโภคตลอดทั้งปีเขาปลูกป่าแต่ไม่มีฝายนะฮะเขายังสร้างฝายไม่เป็นฝายที่ทำให้ที่ราชการมาทำให้ก็ยังดูแลรักษาไม่เป็นใช้ไม่เป็นนะฮะก็มาจัดทำแผนที่กันแล้วก็ทำผังการใช้ประโยชน์ที่ดินว่าตรงไหนจะเป็นป่าอนุรักษ์ตรงไหนจะเป็นป่าป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างป่าใช้สอยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ตรงไหนจะเป็นพื้นที่เกษตรก็เอาไปอยู่ด้านล่างเลยริมห้วยแล้วตรงไหนเป็นพื้นที่อยู่อาศัยจากการสร้างฝายต้นน้ำตามแนวพระราชดำริที่ผสมผสานแนวคิดภูมิปัญญาท้องถิ่นในการอนุรักษ์ดินน้ำป่าทำให้ป่าชุมชนเปรียบเสมือนซุปเปอร์มาร์เก็ตชุมชนได้พึ่งพิงป่าจากความหลากหลายของพืชและสัตว์เป็นแหล่งอาหารและไม้ใช้สอยที่ชาวบ้านได้ใช้ประโยชน์ส่วนพื้นที่ปลายน้ำได้มีการติดตั้งโรงไฟฟ้าพลังน้ำที่ผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยพลังน้ำขนาด3กิโลวัตต์สำหรับเป็นไฟส่องสว่างยามค่ำคืนในพื้นที่สาธารณะโดยใช้น้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุดจึงทำให้ชาวบ้านชุมชนบ้านห้วยปลาหลดมีคุณภาพชีวิตบนพื้นฐานความสมดุลของทรัพยากรธรรมชาติและสามารถพึ่งพาตัวเองได้อย่างยั่งยืนหน้าที่ของผมที่รับผิดชอบระบบพลังงานน้ำตัวนี้ผมจะควบคุมเปิดไฟในช่วงกลางคืนครับหรือหน่วยงานมาศึกษาดูงานเราก็จะแนะนำวิธีการใช้วิธีการจ่ายไฟแล้วก็วิธีการควบคุมครับในอดีตป่าห้วยปลาหลดเป็นเพียงภูเขาหัวโล้นแห้งแล้งและเสื่อมโทรมลำน้ำแห้งขอดแต่เมื่อชุมชนหันมาตระหนักถึงความสำคัญของป่าไม้จัดการและฟื้นฟูทรัพยากรดินน้ำป่าด้วยภูมิปัญญามีจิตสำนึกอนุรักษ์ป่าปัจจุบันป่าชุมชนบ้านห้วยปลาหลดขนาด 14,000 ไร่เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งในจังหวัดตากที่เกิดจากความมุ่งมั่นและตั้งใจของชุมชนที่จะรักษาพื้นป่าไว้เพราะป่าเปรียบเสมือนสิ่งหล่อเลี้ยงชีวิตความเป็นอยู่ของชาวมูเซอร์อย่างแท้จริงภายใต้แนวคิดคนอยู่กับป่าเมื่อมีน้ำก็มีป่ายิ่งช่วยส่งเสริมให้ป่าอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นเพื่อการอนุรักษ์ป่าต้นน้ำอย่างยั่งยืน